ครับวันนี้เบมชาแนลนะครับก็จะพามาตามดูรถเกี่ยวนดข้าวแล้วก็ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเช่นเคยนะครับคันนี้ก็เป็นของศักดิ์พัฒนาการเกษตรนะครับKMT 240ครับอมตะปี2ครับศักดิ์พัฒนาการเกษตรสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องเบมชาแนลของเราด้วยนะครับเจอข้าวล้มครับเกี่ยวเร็วไม่ได้ครับสำหรับศักดิ์พัฒนาการเกษตรคันนี้ครับดูกันเพลินๆนะครับสำหรับรถเกี่ยวนดข้าวนะครับแล้วก็บรรยากาศท้องทุ่งนาครับคันนี้เป็นของศักดิ์พัฒนาการเกษตรนะครับ TMT 240ครับ
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ